เสียบปลั๊กเลยจากนั้นก็เสียบไฟตัวนี้ครับด้านหลังจะมีแวบขึ้นมานิดนึงนะครับตัวนี้เป็น power adapter ที่มาในกล่องนะครับพอเสียบไฟก็ไฟจะเริ่มติดตัวนี้เป็นไฟ system ก็คือไฟ power นะครับตอนนี้ก็ผมยังไม่ได้เสียบสายแวนแล้วก็สายแลนปล่อยให้เขาขึ้นมาก่อนนะจริงๆถ้าจะให้สวยๆเลยก็สามารถที่จะเสียบสายแวนได้เลยครับถ้าเป็นโหมดการเชื่อมต่อผ่านสายจากเราเตอร์บ้านนะก็แบบนี้ก็ได้นะครับผมมีสายที่มาจากเราเตอร์หลักอยู่แล้วนะครับก็เอามาเสียบเข้าพอร์ตที่เป็นพอร์ตแวนได้เลยตัวนี้เป็นพอร์ตแวนพอร์ตขวาสุดนะครับเสียบเข้าไปเสียบง่ายดังแก๊กเลยถือว่ามาตรฐานดีนะครับพอเสียบเข้าไปแบบนี้ก็วางไว้ก่อนสังเกตดูอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อได้เลยเร็วมากผมเพิ่งเสียบเองนะเข้าออกเน็ตได้แล้วนะครับแล้วก็ Wi-Fi 2.4 ออนแล้ว Wi-Fi 5 กิกออนแล้วพอร์ตแวนทำงานโอ้โหเร็วมากผมเพิ่งเสียบเมื่อกี้เองก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับตอนนี้ก็คิดว่าพร้อมการเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อใช้งานได้เลยกับข้อมูลด้านหลังตัวนี้ชื่อ Wi-Fi 5 กิก 2.4 กิกพาสเวิร์ดตามนี้นะครับในกรณีที่คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนค่าอะไรก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานได้เลยนะครับเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ขึ้น5 กิกตรงนี้แล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ขึ้น 2.4 ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สามารถใส่รหัสผ่านที่อยู่ใต้ตัวเครื่องได้เลยใต้ตัวเครื่องจะเขียนเอาไว้ตามนี้นะครับ47161252นะครับโอเคเนี่ยครับเชื่อมได้แล้วทดสอบนะครับเท่าที่ลองทดสอบสัญญาณเทียบกับยี่ห้ออื่นก็รู้สึกว่าคูดี้รุ่นนี้สัญญาณแรงกว่าชาวบ้านเล็กน้อยนะครับในบางจังหวะนะโดยส่วนใหญ่ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับเท่าที่ผมลองทดสอบไปหลายแบบก็รู้สึกว่าคูดี้รุ่นนี้เขาเหมาะกับใช้ในแนวราบนะครับผนัง 2-3 ชั้นนี่ถือว่าสบายๆอย่างที่เห็นนะค่อนข้างแรงกว่าชาวบ้านนะครับส่วนกรณีที่ใช้ในแนวดิ่งรู้สึกว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อยู่ได้ประมาณ2ชั้นเศษนะครับก็เริ่มค่อนข้างสัญญาณอ่อนละนะครับเหมาะกับการใช้ในแนวราบถ้าเกิดว่าต้องการใช้แนวดิ่งคิดว่าน่าจะต้องเพิ่มจำนวนเยอะๆแล้วก็เอามาเมชกันมากหน่อยนะครับสังเกตดูสัญญาณในแนวราบเนี่ยค่อนข้างแรงนี่ผมโดนกั้น2ชั้นนะครับประมาณ2ชั้นกับผนังมีประตูด้วยนิดหน่อยนะถือว่ายังแรงอยู่นะครับลองทดสอบ Copy ข้อมูลจาก NAS มายังโน้ตบุ๊กนะครับผ่านKudi Router นะเป็น Wi-Fi 5 กิกนะครับมาดูว่าความเร็วเขาจะขึ้นถึงเท่าไหร่นะครับความเร็วประมาณเกือบ80 เมกะไบต์ per sec นะครับตอนนี้ก็สังเกตดูอยู่ประมาณเกือบเต็มท่อนะครับท่อนี้คือ1 กิกสายแลนตัว Wi-Fi เขาอยู่ที่ประมาณ600 ถึง 700 เมกะบิต per sec นะครับความเร็วของโน้ตบุ๊กผมคุยกับ Kudi นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเร็วใช้ได้เลยนะผ่าน Wi-Fi 5 กิกนะครับนิ่งๆความเร็วไม่ตกเลยตอนนี้ก็เป็นการ Copy เห็นไหมครับเสถียรมากนิ่งๆความเร็วถือว่า Stable สุดๆเลยนะครับคราวนี้ลองคัดลอกไฟล์ใหญ่เป็นไฟล์ทดสอบของผมจาก NAS มายังคอมนะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณ80 เมกะไบต์ per sec ใกล้เคียงเดิมครับตรงนี้นะก็นิ่งๆ stable มากนะครับเหมือนเขาจะทำความเร็วได้เท่านี้แต่ก็ดูเหมือน stable นิ่งดีตามนี้เลยนะครับเป๊ะๆลอง copy หนังจาก NAS มาไว้ยังโน้ตบุ๊กนะครับความเร็วก็คงที่อยู่ที่ประมาณ80 เมกะไบต์ per sec นะครับลองทดสอบ copy ข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ไปยัง NAS บ้างนะครับเป็นไฟล์ mp4 นะความเร็วก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ70 เมกะไบต์ per sec นะครับดูเหมือนจะสุดที่70 เมกะไบต์ per sec ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่การเขียน NAS ของผมเองหรือเปล่านะปกติ NAS มันอาจจะเขียนช้าครับก็ถือว่าเสถียรดีนิ่งๆเลยนะครับมีตกเล็กน้อยช่วงแรกๆถัดมาก็นิ่งมากๆอยู่ที่ประมาณ70
ลองใช้ทดสอบเล่นเกมฟรีไฟร์ครับเท่าที่เล่นมาสักพักก็รู้สึกว่าไหลลื่นดีนะครับนิ่งๆเลยสังเกตดูผมควบคุมเกมนะในการบังคับทิศทางการโหลดกราฟิกต่างๆก็ไม่สะดุดเลยนะครับถือว่าน่าจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วกับสเปคนี้นะครับลองสังเกตภาพกว้างๆผมทดสอบฟรีไฟร์บนคอมพิวเตอร์แล้วก็ฟรีไฟร์บนมือถือว่าสมูทดีทั้งคู่นะครับโอเคมากๆเลยครับนิ่งดีโอเคถือว่าดีครับเล่นเกมได้ไหลลื่นดี ถือว่าเป็นเราเตอร์อีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีฟังก์ชันเยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะเข้า manage ผ่านคลาวด์ได้ผ่านมือถือเลยนะใช้งานได้ง่ายปรับตั้งค่าได้ง่ายมีฟังก์ชันในการบล็อกเข้าใช้งานของเด็กๆด้วยปรับตั้งค่าได้ด้วยทำ VPN server ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำ VPN server ใช้งานแล้วก็ทำคลิปไว้ให้ชมนะตัวนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับGoody Mesh Router รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้งานดีครับทดสอบแล้วเล่นเกมได้ไหลลื่น Copy ข้อมูลก็เร็วถือว่าใช้งานได้อย่างครบถ้วนนะครับที่สำคัญก็คือมีฟังก์ชันให้ใช้หลากหลายสามารถทำ VPN Server ได้ด้วยแล้วก็มีฟังก์ชันในการบล็อกการใช้งานที่ควบคุมผ่านมือถือได้นะเราแอดเข้าบนมือถือเราสามารถควบคุมคนใช้งานได้ณขณะนั้นเลยนะครับสามารถที่จะดึง IP ที่ใช้อยู่ไปบล็อกไปเข้าสู่โปรไฟล์ของการบล็อกคอนเทนต์ได้เลยสามารถที่จะเหมาะกับใช้งานที่บ้านที่ออฟฟิศสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้หลายตัวเมชกันทั่วบ้านเลยก็ได้นะครับซื้อมาหลายๆตัวแล้วก็วางตัวหนึ่งกับเราเตอร์บ้านแล้วที่เหลืออยู่ก็กระจายไปตามชั้นต่างๆหรือตามห้องต่างๆก็สามารถควบคุมพื้นที่ได้หมดแล้วนะครับตัวนี้ก็เชื่อมต่อง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับราคาไม่แพงด้วยนะฟังก์ชันขนาดนี้ราคาแค่ 1,500 บาทนี่ถือว่าเยี่ยมเลยครับคุ้มค่ามากๆนะครับ